พี่น้องฝนตกลมแห้งครับครับเบิดจับเบิดเลยครับพี่น้องเพิ่มหัวยอดนะครับครับลมแห้งมากเลยครับพี่น้องตกแล้วครับพี่น้องไม่ตกแรงเลยแล้วว่าจะตกแรงอยู่แล้ววะเปิดดับเมื่อบนเลยครับพี่น้องแต่ว่าจะตกแรงแล้วครับตัวนี้ไม่ยอดนะครับจังหวัดตรังนะครับตัวนี้พายุนะครับพายุมาแรงนะครับพี่น้องครับป่าไหลเร็วมากเลยครับพี่น้องลมแห้งแล้วครับลุกตึกตับมาเลยนะครับพี่น้องไอพี่น้องเมืองนะครับพี่น้องบรรยากาศนะครับฝนพายุเข้านะครับฝนรีดโดยนะครับพี่น้อง
มากเลยครับพี่น้องฝนเริ่มตกแล้วนะครับครับเล็กแล้วครับพี่น้องครับเล็กแล้ว